ตอนนี้นิชาจะทัวร์รถไฟนะคะนิชาไม่เคยเห็นรถไฟกำลังคุณลุงพาเดินเดินดีๆเดินดีๆนิชาข้ามดีๆข้ามได้ไหมลูกข้ามได้ไหมคะโอ้เก่งเห็นไหมนี่รถไฟบ้านเราไม่มีรถไฟตั้งใจดูนะลูกนะขอดูรถไฟหน่อยนะคะบ้านหนูไม่มีรถไฟค่ะเดินตามสบายอย่าขโมยไปแล้วกันโอ้สุดแล้วค่ะค่ะห้องคนขับนะคะห้องคนขับอย่าห้องคนขับนี่ไปดูเข้าไปดูไม่ได้ลูกได้เข้ามาดูไหนน่ะเห็นไหมคุณลุงพาเดินทัวร์เลยนี่คือห้องคนขับที่นั่งคนขับนะคะโอ้ยไม่ว่าแต่หลานล่ะป้าก็ยังไม่เคยเห็นที่นั่งคนขับเป็นอย่างนี้นี่เองเป็นตะฮ้อนครับตอนนี้เครื่องเพิ่งจอดร้อนเนาะโอ้ค่ะไม่มีพวงมาลัยไม่มี